สวัสดีค่ะมาพบกับ Easy Food by ชยากันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาชวนทุกคนทำเค้กช็อกโกแลตฟัดค่ะเป็นเค้กที่เนื้อเค้กมีความหวานน้อยแต่เข้มข้นด้วยช็อกโกแลตที่ราดนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะนำน้ำร้อนที่เดือดจัดนะคะใส่ในชามค่ะจากนั้นนำชามอีกใบหนึ่งวางใส่ลงไปนะคะใส่ไข่ไก่ค่ะตามด้วยน้ำตาลน้ำผึ้งค่ะถ้าไม่มีน้ำผึ้งไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเกลือค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะไข่ไก่นี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะทั้งหมด3ฟองค่ะเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นก็จะพักทิ้งไว้ค่ะพอได้แบบนี้แล้วเราก็นำชามออกจากชามน้ำร้อนนะคะจากนั้นค่ะเราจะนำเนยนะคะมาแช่ลงในชามน้ำร้อนค่ะเนยสดค่ะตามด้วยนมสดนะคะผงโกโก้ค่ะจากนั้นเราจะแช่ส่วนผสมนี้ไว้ในชามน้ำร้อนนะคะค่ะต่อมาเราจะมาตีไข่นะคะโดยใช้ความเร็วระดับปานกลางค่ะเราจะตีไข่ให้ข้นและมีสีเหลืองอ่อนนะคะค่ะพอได้ข้นประมาณนี้แล้วค่ะก็พอนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะผสมแป้งลงไปค่ะค่ะเราจะใช้แป้งเค้กกับแป้งข้าวโพดนะคะผสมให้เข้ากันคนๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปร่อนแป้งใส่ค่ะร่อนแป้งใส่ส่วนผสมของไข่นะคะค่ะเมื่อร่อนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะควรจะใช้ภาชนะที่พอดีนะคะอันนี้เราเลือกใช้ภาชนะที่เล็กเป็นนิดนึงเวลาคนก็จะลำบากแบบนี้นะคะค่ะค่อยๆคนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำส่วนของเนยนะคะเนยโกโก้แล้วก็นมที่เรานำไปแช่น้ำร้อนเมื่อสักครู่นี้นะคะเรานำออกมาแล้วก็มาคนๆให้เข้ากันค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเรานำไปผสมกับส่วนของไข่ค่ะตักส่วนผสมของไข่ส่วนหนึ่งนะคะมาใส่ในเนยนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันแล้วจากนั้นก็นำส่วนผสมของเนยเนี่ยไปใส่ในส่วนผสมของไข่ค่ะแล้วก็คนจนล่อมไม่เข้ากันนะคะค่ะคนตะล่อมไปเบาๆนะคะช้อนจากข้างล่างขึ้นมาปาดข้างๆนะคะจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะนำไปใส่พิมพ์เค้กค่ะเราใช้พิมพ์เค้กขนาด1 ปอนด์นะคะถ้าใครมีเล็กกว่านี้นิดหน่อยก็ใช้ได้ค่ะแต่ไม่แนะนำให้ใหญ่กว่านี้นะคะเพราะว่าเค้กอาจจะต่ำเกินไปค่ะจากนั้นเราก็จะนำไปเข้าอบค่ะใช้ไฟ160องศาบนล่างนะคะประมาณ30นาทีค่ะพอเค้กของเราสุกแล้วนะคะก็นำออกมาพักไว้บนตะแกรงเพื่อให้คลายเย็นค่ะพอเย็นแล้วนะคะเราก็นำออกจากพิมพ์ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนของช็อกโกแลตราดกันค่ะใช้วิปปิ้งครีมที่ร้อนนะคะโดยนำวิปปิ้งครีมเนี่ยไปเวฟหรือไม่ก็ต้มพออุ่นๆนะคะนำมาราดบนช็อกโกแลตแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะในส่วนของช็อกโกแลตนะคะถ้าใครชอบขมมากก็ใช้ช็อกโกแลตเปอร์เซ็นต์สูงนะคะถ้าไม่ชอบขมมากก็เลือกใช้ตามที่ต้องการได้เลยค่ะหรือจะใช้เป็นช็อกโกแลตคอมเพลก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบของเราเนาะค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะนำไปราดบนเค้กกันค่ะค่ะราดไปทั่วๆบนตัวเค้กแบบนี้เลยนะคะค่ะราดทั่วๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพอราดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะแช่ตู้เย็นประมาณ30นาทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวนำมาตัดกันค่ะได้หน้าวาวๆแบบนี้เลยนะคะค่ะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะค่ะนี่แช่ตู้เย็นหลังจากแช่ตู้เย็น30นาทีแล้วนะคะเรามาตัดกันดูค่ะเนื้อเค้กเนี่ยจะมีความแน่นนะคะแต่ว่าไม่แข็งนะค่ะตัดออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะหน้าตาสวยงามนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะค่ะมาชิมกันเลยค่ะเนื้อเค้กเนี่ยจะมีความแน่นนะคะแล้วก็หวานน้อยค่ะถ้าใครชอบช็อกโกแลตก็ราดเข้าไปอีกได้เลยนะคะส่วนตัวเราเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะช็อกโกแลตเยิ้มๆแบบนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะชิมแบบนี้ด้วยนะคะในส่วนของช็อกโกแลตนะคะก็เราก็เลือกใครชอบขมมากก็ใช้ช็อกโกแลตที่เปอร์เซ็นต์สูงนะคะถ้าใครชอบขมน้อยก็เลือกช็อกโกแลตที่เปอร์เซ็นต์น้อยค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับช็อกโกแลตฟัดของเราทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำกันดูนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ